องถิ่นโลโก้ใส่งอนโอ้เจ็บคอครั้งนี้นะคะมิ้นจะพามากินอาหารถิ่นนะคะนำโดยคนถิ่น2 คนนะคะคือคุณทอมนะคะแล้วก็น้องชางนะคะซึ่งเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยที่เขาจะพาเราขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งนี้นะคะแล้วเลยแล้วนะคะเราก็จะพาไปเที่ยวด้วยแหละที่เขาเรียกว่าเป็น Secret ไซงอนนะคะอยากจะรู้ว่าพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนนะคะหลังไฟแดงนี้ได้รู้กันค่ะไปค่ะที่เห็นข้างหน้าคือซิดนีย์ฮอลล์นะคะรู้ไหมคะว่าที่นี่นะคะมีคนอยู่ประมาณ15 ล้านคนนะคะแล้วก็มอเตอร์ไซค์8 ล้านคันกฎข้อเดียวของการขี่มอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามนะคะก็คือไม่มีกฎค่ะมินทำได้แค่สวดมนต์นะคะบางทีเซ็กซี่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านที่1แล้วนะคะก็ร้านนี้นะเราจะมากินเส้นกันค่ะHow do you call this หมุนผิดหนึ่งบุนผิดหนึ่งว้าว correct บุนก็คือเส้นนะคะผิดคือหมูและเนื้อนะคะหนึ่งไม่ได้แปลว่านึ่งนะคะคือย่างนะคะก็อย่างที่เห็นในจานนะก็จะมีแบบแครอทดองนี่นะคะมีถั่วนะคะมีหมูย่างแล้วก็เป็นเส้นก็คือครบของเวียดนามแล้วเส้นและผักนะคะมันจะมีกลิ่นสมุนไพรนะคะเพราะว่ามันจะมีผักหลายอย่างมันก็จะเป็นกลิ่นหอมๆเผ็ดๆและกินกับพวกหมูย่างอย่างนี้นะคะชิมหมูย่างนะมันนุ่มมันหอมกลิ่นควันแล้วมันก็หวานด้วยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ District 3 นะคะเราจะมาดูอพาร์ตเมนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในไซงอนค่ะที่ทุกคนเห็นข้างหลังมินนะคะก็คืออพาร์ตเมนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในไซงอนนะคะสร้างขึ้นสมัย What year is it สร้างในปี 1968 ค่ะที่สังเกตเห็นได้ก็คือรอบๆบริเวณนี้ก็โลคอลมากๆโลคอลSo welcome to one of the oldest apartments in Philippine City. Okay. Yeah, I mean it was built in 1968 during the Vietnam War. ก็คือว่าที่เนี่ยตึกเนี้ยเป็นตึกอพาร์ตเมนต์เก่านะคะสร้างโดยอเมริกันนะคะในช่วงสงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ค่ะตอนนั้นเนี่ยมันมีการทิ้งบอมที่เวียดนามเหนือเยอะนะคนเวียดนามเหนือเนี่ยเขาก็เลยถูกล่อใจอ่ะด้วยเวียดนามใต้นะว่ามาที่นี่สิแต่หารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่มาอยู่ตึกเหล่านี้ได้ฟรีนะคะคนที่เป็นผู้ชายในบ้านต้องไปเป็นทหารค่ะแล้วก็สู้กับทางเวียดนามเหนืออีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ในปัจจุบันนะตึกเหล่านี้ก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ตามปกตินะคะที่คนท้องถิ่นเขาอาศัยอยู่ค่ะ Okay, so now we're gonna take you upstairs. Huh? We're gonna take you upstairs because you know like. เขาเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับมอไซค์นะคะคือการจอดมอไซค์ข้างล่างเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินนะคะบางทีเขาก็มีฐานะไม่ค่อยดีนะคะคนที่อยู่ชั้น2ชั้น3เขาก็เอามอไซค์ขึ้นไปข้างบนเลยสงสัยไหมคะว่าเขาเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นยังไงค่ะเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะป่ะMiddleway. That's how they bring the motorbike upstairs. เขาถามมินว่าห้องที่เห็นไซส์เนี่ยนะคะมีคนอยู่กี่คนมินเดาว่าสักแบบ5ไหม5 Actually, no, more. 7 Yeah, around 7. นึกภาพคอนโดนะคะ30 ตารางเมตรนะคะแล้วก็มีคน7 คนอยู่ด้วยกันถือว่าแพงอยู่นะคะต่อเดือน300 เหรียญนะคะประมาณ10,000นิดๆนะคะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมอ่ะครอบครัวเขาถึงต้องอยู่ด้วยกันนะคะหลายๆเจเนอเรชันนะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ Where are we
we going next Okay, next stop we will take you guys to one of the oldest and the famous flower market in Ho Chi Minh City. ตลาดดอกไม้เหมาะกับคนน่ารักแบบนี้นะคะ เราไปกันดีกว่าค่ะป้า Đưa tao xuống tận nơi có mấy con gửi rủ tao đi chơi. Vì đêm nay tao muốn bung lên có mấy anh em cùng đi sông ơi. Ai cũng nói binh boy hình. ที่ชนดังอึกเลยค่ะพูดตรงๆนะว่าพี่วินในมอไซค์บ้านเราที่แบบว่าหนักๆนะ สู้แม่บ้านที่นี่ไม่ได้เลยสักคนมั่นใจ จริง Đưa tao xuống tận nơi có mấy con gửi rủ tao đi chơi. Vì đêm nay tao muốn bung lên có mấy. ๆ เรามาถึงปากคลองตลาดแล้วค่ะ ไม่ใช่แย่ไม่ล้อเล่น What's the name of this place So this place we call that Ho Thi Kỷ. So what time do they start selling them like the Our, flowers they will start in 6 in the morning and Uh-huh. will end in 11 p.m. ว้าวก็เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นข้างในสวยๆดีกว่า Nào nào mình cùng lại đây về pha. Về cho nó hết thấy đường về nhà. Nào nào mình cùng lại đây la la. Chơi cho nó hết tối nay ngủ chung. This is our present for you. อ๋อ เป็นของขวัญค่ะ ดอกบัวนะคะก็คือสัญลักษณ์ของประเทศเวียดนามนะคะ เพราะว่าดอกบัวเนี่ยเขาเกิดจากตมนะแล้วก็โตขึ้นมาอย่างสวยงามนะคะ เหมือนกับประเทศเวียดนามอ่ะที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางสงคราม แต่เขาก็พัฒนาก้าวต่อไปได้อย่างสวยงามเช่นกันค่ะและนี่ก็คือสัญลักษณ์ของประเทศเขานะคะ ดอกบัวค่ะเป็นกุศลมาชิ Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. ต่อไปนะคะ เราจะไปที่ District 4 มันคืออะไรคะ Gangster area. Nào nào mình cùng lại đây về pha. Về cho nó hết thấy đường về nhà. Nào nào mình. เช่นเดิมนะคะนี่ไม่ใช่น้ำท่วมน้ำขังรอการระบายอ่ะทุกคนแหมเราคนกรุงเทพเราก็รู้ๆกัน Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Ta cùng chơi vòng tròn. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. เรามาอยู่กันที่ร้านโฟทันค่ะ เราจะมากินบันเสี่ยวกันนะคะไปค่ะ บันเสี่ยวชูฮูดัวท่อมติดนะคะ How do you say it? Bánh xèo củ hủ dừa tôm thịt. ใกล้เคียงไหมคะบันเสี่ยวชูฮูดัวท่อมติดนะคะ ก็คือข้าวเกลียบนะคะที่เรากินกันที่ประเทศไทยอะแต่ว่าความพิเศษของที่เวียดนามนะคะมินเพิ่งค้นพบว่าที่เวียดนามเขาไม่ได้กินแบบนั้นค่ะแล้วเรามาดูกันว่าเขากินแบบไหน จะอินไปไหนปะในระหว่างที่เรารออาหารนะคะ เราก็จะมาเรียนภาษาเวียดนามเพื่อการเดินทางกันนิดหน่อยนะคะ Yeah. How to say hi Xin chào. Xin chào How to say I'm hungry Tôi đói Tôi đói Yeah, correct. Thôi là Vệ sinh. vệ sinh ถามเด็กเสิร์ฟดีกว่านะคะ Hello เvệ sinh ฉันไม่รู้ค่ะ How to say cheaper I want like lower price Rẻ. Rẻ được. Rẻ hơn. Được không chị? บินว่าบินว่าจ่ายราคาเดิมดีกว่าบินไม่ต่อดีกว่านะคะ Delicious is really good งง Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. And yeah, all of this we will add to our roll. So we got here. อันนี้คือแผ่นแป้งจากข้าวนะคะ So inside, wow. นี่นะคะส่วนผสมก็จะมีถั่วงอกกุ้งหมูถั่วไข่ถั่วกล้วยอะค่ะ Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Ta cùng chơi vòng tròn. นี่นะคะคำเดียวหมด Is it for one bite? Is it for one bite? คืออาหารเวียดนามส่วนใหญ่จะเป็นการโรลการม้วนไงคะเพื่อให้ทุกอย่างมันกลมกล่อมเข้าเนื้อในคำเดียวอะแล้วคือเขาคิดมาแล้วอะว่ามันต้องมีความกรอบมีความหอมพอมันโรลมาแบบเนี้ยโอ้โหอร่อยเลยอะ Nào nào mình cùng lại đây về pha. Về cho nó hết thấy đường về nhà. Nào nào mình cùng lại đây la la. Chơi cho nó hết tối nay ngủ chuông gà. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Where are we going? We will go to enjoy bánh mì. เราจะไปกินปันเบยซึ่งก็คือขนมปังฝรั่งเศสเนี่ยนะคะไส้เวียดนามค่ะ ไปค่ะ Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Quăng tao cây bong. Ta cùng chơi vòng tròn. ตอนนี้เราอยู่ที่ District 4 นะคะ ซึ่งเป็น Gangster District
District แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็เป็น Food Paradise ด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็น Gangster District นะคะเพราะว่ามันจะมีแม่น้ำล้อมรอบมันจะเป็นเหมือนเกาะเล็กๆเพราะใช้เวลาตำรวจมาเนี่ยเขาก็จะกระโดดลงน้ำค่ะอันนี้คือน้องเล่าให้ฟังปัจจุบันนะคะพื้นที่นี้นะถือว่าเป็นหนึ่งในย่านที่ปลอดภัยที่สุดนะคะที่โฮจิมินห์ค่ะก็เดี๋ยวเราไปกินบันเว่ยกันดีกว่าค่ะบอกเลยนะว่าถ้ามาเองนะคะน่าจะหาร้านไม่เจอนะไม่มีชื่อร้านนะคะแต่ว่าคนเต็มเลยนะคะ phố đã lên đàn mình lên đàn phải xuống phố để dây ngố chứ không cây đầu bởi hợp số thì công việc คนเวียดนามชอบร้องคาราโอเกะค่ะร้องแบบไม่แคร์สื่อด้วย Chào em rồi là cuộc đời tôi bây giờ đây đôi น่ารักอ่ะชอบ phố đã lên đàn mình lên đàn phải xuống phố để dây ngố chứ không cây đầu bởi hợp số อันนี้นะคะคือบันเบย bánh mì บันเบย ก็จะเป็นขนมปังบาเกตแบบฝรั่งเศสดูนะคะหนึ่งนะคะสองสามก็จะเป็นหมูแฮมแตงกวางอขนมปังจะกรอบนอกนุ่มในมากเลยนะคะแล้วก็หมูเนี่ยจะหอมแล้วก็หวานมาก แล้วก็จะมีความกรุบกรอบของผักที่มันแบบสดชื่นอ่ะมันเป็นส่วนผสมที่แบบอร่อยมากเลยค่ะงอ nào nào mình cùng lại đây phê pha phê cho nó hết thấy đường về nhà nào nào mình cùng lại đây la la มิ้นกินเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ร้องเพลงยังไม่เสร็จ Chào em rồi là cuộc đời tôi bây giờ đây đôi lại hết tôi em hay เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารทะเลกันต่อค่ะเรากำลังจะข้ามถนนค่ะรับตามันจบหรือยังมันจบหรือยัง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ cây bòn quăng cây bòn quăng cây bòn ta cùng chơi vòng ถนนเส้นนี้นะคะจะเป็นซีฟู้ดทุกร้านเลยนะคะถนนชื่อว่าบึนทังนะคะเราถึงร้านที่เราจะกินแล้วนะคะ เด็กๆเขาบอกให้เรารอตรงนี้ก่อนอย่าขยับไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นในระหว่างรอมันจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงใช้เก้าอี้เล็กในการนั่งในร้านค่ะสังเกตที่เวียดนามเก้าอี้จะไม่ใช่ไซส์ปกติจะเป็นเก้าอี้ไซส์เด็กนะคะที่เป็นแบบนั้นเพราะว่า1โต๊ะได้หลายโต๊ะเยอะขึ้นนะคะ2 1 โต๊ะนั่งได้หลายคนมากขึ้นนะคะ3เวลาตำรวจมานะคะย้ายได้ง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าการตั้งอยู่บนฟุตบาทเนี่ยนะคะ ก็ผิดกฎหมายนะคะตำรวจมาที่ย้ายเร็วเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไปที่สุดท้ายแล้วนะคะคืออาหารทะเลนะคะที่ถนน ช่วยไปรีไวด์เมื่อกี้ทีให้มินแล้วกันนะคะถนนชื่อว่าบึนทังนะคะเดี๋ยวเรารอกินกันดีกว่าค่ะไป nào nào mình cùng lại đây phê pha phê cho nó hết thấy đường về nhà nào นี่คือหอยเชนนะคะน้ำจิ้มคือน้ำปลามะนาว น้ำตาล How do you call this dish in Vietnamese sò điệp nướng mỡ hành นี่คือง่ายมากนะคะเหมือนเวลาเราชวนเพื่อนนะคะเฮ้ยพวกแกเราไปกินซอดิบหนึ่งเหมือนหั่นกันดีกว่า nào nào mình cùng lại đây phê pha phê cho nó hết thấy đường về nhà nào nào mình cùng lại How đây do you call this ต้มnướng เฮ้ยอันนี้ง่ายอะค่ะต้มหนึ่งอันนี้คือกุ้งย่างนะคะน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราขาดแค่พริกนะคะคือน้ำจิ้มปกตินะคะจะเป็นมะนาวอยู่แล้วมะนาวน้ำตาลซึ่งก็เป็นเบสคล้ายๆบ้านเราถ้าเติมพริกก็น่าจะโอเคนะคะน่าจะเป็นซีฟู้ดอะค่ะไม่เลวกุ้งมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคะเห็นควันไหมเดี๋ยวนะคะกุ้งสดมากเลยอ่ะอันนี้นะคะราคาประมาณ100อ่ะจานนี้นะนี่นะไม่แพงเลยนะคนน่ะกุ้ง100 บาท quăng cây bòn quăng cây bòn quăng cây bòn ta cùng chơi vòng tròn quăng cây bòn quăng cây bòn quăng cây bòn
ได้เรียนรู้ได้เห็นชีวิตของคนเวียดนามแบบท้องถิ่นเลยอ่ะแท้ๆที่ก็ลองติดต่อได้นะนี่เป็นเขาเรียกว่า bike tour ของนักศึกษานะที่เขาเรียนอยู่ที่มหาลัยแล้วเขาก็มาหารายได้พิเศษค่ะ What's the name of the company Street food adventure. Street Food Adventure นะคะเอาเป็นว่าไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Bye.